ลืมเปิดเสียงเหรอโทษโอเคครับเอาใหม่นะสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช anel ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel บายคาวเกมมิ่งขอบตาดำนะครับโอ้เราจนพูดผิดพูดถูกมาละวันนี้อยู่ในเกม Assemble with Care น่าจะเป็นเกมเกี่ยวกับซ่อมของอะแล้วเห็นมันอุปกรณ์พวกแบบยุคเก่าๆอะยุคที่แบบน่าจะทำให้ผมคิดถึงวัยเด็ก อีกเกมหนึ่งเครื่องโอเคเห็นเครื่องเล่นนี้ผมก็คิดแล้วอะแต่สมัยนั้นผมมีอยู่เครื่องมั้งแต่ไม่ใช่ของผมเนาะน่าจะของพี่อะอ๋อนี่โอ้ขอให้เล่นฟังขอคนซับแล้วกดไลค์นะครับแล้วกดเล่นเกมเสียงนะตอนนั้นไม่มีเสียงใช่หูฟังAfter a year on the road, I thought I'd get tired of traveling. อยู่บนถนนเป็ The นเวลานาน endless ฉัน clatter ก็ of คิดว่าฉันคง railways, เหนื่อยกับการ highways, ผจญ and ภัยแล้ว everything in between. ให้การเดินทางก็เลยจบที่สุดการเดินทางอย่างไฮเวย์แล้วก็ทุกอย่างที่จุดการเดินทางจากไฮเวย์จากไลเวย์ไฮเวย์ก็คือทางด่วนแต่ไลเวย์ผมไม่แน่ใจถนนแหละถนนกันนะแล้วก็ทุกสิ่งที่อยู่ในระหว่าง But as my train pulled into the station at Bellariva, I felt every bit as excited as the first day of my journey. จอดที่สถานีบริว่าจะรู้สึกเหมือนทุกอย่างนั้นเป็นวันแรกของการจะพายของฉัน A whole year. It felt like a lifetime. The places I'd หลายปี seen, แล้ว the ที่ฉันรู้สึก people เหมือน I'd met, of มี course, ชีวิต the forgotten treasures I'd given a new ที่ lease ฉัน of พบ life เจอผู้ along คน the ที่ฉัน way. พบเจอแล้วก็แน่นอนสมบัติที่ฉันได้รับใหม่ๆเข้ามาในชีวิตตลอดเส้นทาง I'm a restorer by trade. Bringing ฉั our น most beloved possessions back คือ to ฟื้น life ร้าน is what I ผ้า love to do. ฉัน I've been เลือก traveling for months, working ฉัน my รับ way สิ่ง from ของ one จาก town การ to แล the ก next, เปลี่ยน fixing everything from family heirlooms to จนนำสิ่งของที่ VCRs. เรารักกลับมาในชีวิตและฉันเป็นสิ่งที่ฉันจะทำสิ่งที่ฉันรักที่จะทำฉันจนภัยเป็นเวลาหลายเดือนทำงานของฉันจากเมืองสู่เมืองแล้วไปซ่อมชิ้นต่อไปทุกอย่างจากครอบครัวถึง VCR Bellariva was my chance to take a break. หรือว่า Unfortunately, that would have to คือโอ wait กาส until ไปเรี after ยกว่า I'd ไป unpacked. เรียกว่าคือโอกาสของฉันที่จะหยุดพักเอาโชคร้ายที่นั่นน่าจะคืออาจจะฉันอันแพ็กเกจจากนั้นจะฉันเก็บของเหรอซื้อของเราเลิกอย่างนี้อ๋อเฮ้ยเกมมันทำมาดีว่ะโอเคก็เสียงคลิกคัสอ๋อต้องกดตรงนี้กดยากอยู่เนี่ยอ๋อโอเค I picked up these sunglasses on my last stop. Hopefully, I'm cool enough to หยิบ pull them off. แว่นออกมาฉันหยิบแว่นออกมาไม่ทันเมื่อกี้มันเร็ว My ไป passport. พาส Not ปอ many ร์ต blank pages left now. The tools of my trade. เครื่องมือของฉั No น hope ที่ of restoring ได้จาก things การแลก without เปลี่ยน these. My favorite overalls. These will never go out of สำคัญ style. เนอะฉันไม่มีทาง Looking forward to taking more close-ups of my fingers with อ๋อนี่ this. ก่อน Who doesn't love a scrunchie? Practical and stylish. I saw a guitarist wearing these at a show once. Rock and roll repair woman at your service.
อันนี้น่าจะวิธีซ่อมมั้ง Finally, I'd made it to Bellariva. I'd come for the food festival, taking place in a few days' time. After living off TV dinners and instant ramen for the last few months, I was craving a decent meal. หลังจากที่ใช้ชีวิตออกมาจากทีวีแล้วก็เวลาครึ่งเดือนใช้ชีวิตอยู่กับทีวีปะแล้วก็ราเมน น่าจะราเมงแหละเวลาครึ่งเดือนฉันก็ต้องการเนื้อ Of course, I'd need to earn enough money to pay for it, so I figured I'd head out the next day and find some work. ฉันจะมุ่งหน้าไปวันถัดไปแล้วหางาน My parents never wanted me to go. They wanted me to stay in their shop and have a simple, stationary life. I knew there was a world out there beyond the four walls of our antique store that I had to be a part of. เหมือนน่าจะไปถึงว่าทำงานช่างทำงานที่ร้านที่ร้านเป็นช่างอยู่แล้วฉันรู้ว่าคำพูดนั้นอยู่สิ่งมันแพงเหรอ I daydreamed constantly about the weird and wonderful places each of our antiques came from. I loved figuring out their stories, revealing the memories hidden beneath the screws and wires. ที่ฉันมาถึงหรือจากไม่แน่ใจว่าจากมาหรือมาถึงอันติฟูนี่คือคำที่ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเนี่ยสิครับงั้นเดี๋ยวผมขอใช้ Google ช่วยแล้วกันนะ anti ปะ anti แปลว่าน่าจะต่อต้านอะไรสักอย่างเนี่ยแหละของเก่าของใส่เกี่ยวกับของเก่าของเรา My story in Bellariva began with a little girl and a voice she was แล้ว longing ก็เสีย to ของหล่อน hear. ที่ได้ยินที่กำลังได้ยินนะ Welcome to Bellariva อุ้ยด่านน่าจะเยอะแน่เลยวะเฮ้ยเกมมันทำมันน่าสนุกเลยเนี่ย It was my first morning in Bellariva and I couldn't wait to leave my hotel and explore. It was a quiet town, its streets and alleyways basking peacefully in the hot morning sun. ไปมันน่าจะแปลว่าเงียบป่าวะ QUIET ใช่เป็นเมืองที่เงียบมันเป็นเมืองที่เงียบมันมีถนนแล้วก็ร้านค้าสถานที่อยู่ฟูลี่ร้านค้าที่อยู่ฮอตมอร์นิ่งตอนเช้าอาบแดดตอนเช้าในแสงยามเช้า In the main square, meanwhile, preparations were underway for the festival in a few days' time. บนเส้นถนนหลักสำหรับงานเฟสติวัลในครึ่งวัน As I handed out my flyers, I wondered what the people of Bellariva would need me to fix. So far, everything here seemed perfect. ต้องการให้ฉันซ่อมอะไรนะทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบที่นี่ I was starting to worry I'd ฉัน made a เริ่มกังวล mistake แล้วว่า when I felt someone tapping me on the ฉัน back. รู้สึกว่า Hi, I'm Izzy. ตอนที่มีใครทุก You คน know มา how แตะ to ตัวฉัน fix จากข้างหลัง things. ฉันเลซี่คุณรู้วิธีซ่อมสิ่งนี้ไหมอ่ะสิ่งนี้ไหมครับ It was a little girl, maybe 7 years old, who must have gotten hold of one of my flyers. อายุประมาณ 7 ปี She rummaged around in her backpack until she hauled out a battered red cassette deck. เรียนคำรู้คำศัพท์ด้วยดีกว่าเรามาซื้อหล่อนค้นกระเป๋าจนหล่อนเจอกับหนังสือสีแดง My tape is broken and I can't make เทป it ของ work ฉันพัง anymore. แล้วฉันก็ให้มันทำงานไม่ได้ I tried ฉั to นพยา fix ยาม it ซ่อมด้วย myself, ตัวเองแล้ว but there's แต่ this ว่า metal thing in the way. ที่สุดเหล่า Can นี้ you try? มันน่าที่ส่วนเหล็กชิ้นส่วนนี้มันไม่ทำให้ทำงานปะแล้วก็คุณจะซ่อมได้ไหมอ่ะไหนดูสิ
ต้องบอกว่าผมชอบหรือค้นพวกสิ่งของเดี๋ยวโอเคไหนออกทางมาสิ Those batteries look like they need แบตเตอรี่ replacing. เหมือนจะต้อง Luckily, I have some ค่อน spares. ข้างเก่าพอดีฉันมีสำรองแค่เปลี่ยนฐานวะไม่น่ายากภารกิจแรกเฮ้ยน็อตไปไหนวะอ๋อน็อตต้องกดค้างเลยเทปเหรอโอ้โหความรู้สึกเก่าเลยมีพลังงานแล้วโอเคเทปนี้ต่อจะหมุนทำไมหรอกโอ้ความรู้สึกโคตรเก่าเลยอะเอา Why ดิ did นสอ you มา do แบบ that? ทำไมคุณทำแบบนั้นเหรอ How did you do that? เฮ้ยงั้นได้ยังไงอ่ะฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ต้องบอกไว้วิธีแบบเนี้ยผมไม่เคยใช้นะใช้ดินสอผมใช้นิ้วมือผมนี่แหละหมุนแบบเนี้ยหมุนจนเทปมันกลับเข้าไปอ่ะแต่ครั้งแรกผมหมุนออกวะเพราะไม่รู้ว่าหมุนทางไหนใส่เทปเข้าไปปึ๊บแล้วก็เล่นมีเสียงบอลเล่นแล้วพวกเราได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงลิขสิทธิ์ปะวะเนี่ย When it finished, Izzy picked up the เมื่อ tape มันเสร็จ deck สิ้น and เลซี่ก็ tucked หยิบ it carefully Yep. into her backpack. เครื่องเทปอย่างระวังเข้าในกระเป๋าของหล่อน Thanks, Khóc Maria. con Maria. You're the Khóc best con Quý Diện. person at fixing things ever. คุณเป็น No คนดีที่ problem. คุณเป็น Who was that คนดี singing? They're very คนเจ๋ง good. ที่ซ่อมทุกอย่างเหรอบางอย่างได้เหรอไม่มีปัญหาว่าแต่ใครร้องเพลงใครกำลังร้องเพลงเหรอเสียงมันเพราะนะ It's my mum. คือแม่ของฉัน She's น่ะ not here anymore. หล่อนไม่ได้อยู่ที่ Izzy นี่ต่อไป trailed แล้ว off. It was the kind of silence a cassette tape would Let's never see. be enough to fill. ก็หล่อนก็เงียบเทปนั้นคงน่าจะแม่เสียแล้วเทปนี้ก็คือเสียงสุดท้ายของแม่เขา When Izzy's friends called for her, she dug deep into her pockets, พื่อน looking for ของเลซี่ something เรีย to กหล่อ pay น me with. Eventually, she produced a grand ล total งเข้าใน of กระเป๋า a stick of gum, 3 mismatched ลงเข้าใน buttons, กระ and เป๋า a มอง yo-yo. หาบางอย่างที่จะจ่ายฉันทุกอย่างที่หล่อนนำออกมาอยู่ติดกันนะ มีแล้วมีโยโย่ด้วยโอ้โหกระดุม3 เม็ดนี่ไงกระดุม3 เม็ดแล้วบัตต้นน่าจะปุ่มไม่ใช่บัตต้นแปลว่าปุ่มไม่ใช่วะ I usually preferred a check, but Izzy looked so serious. I wrote out a full ฉัน receipt. ตามปกติจะเช็คแต่ว่าเลซี่นั้นดูจริงจังฉันเลยเขียนโน้ตออกไปปะ She seemed like a happy หล่อน kid, เหมือน but จะมีความเด็ก beneath หล่อน it เหมือนมี all, ความสุข part of her life had been Hòn tôi biết. shattered. ความสุข A part I wouldn't be able to fix. ชิ้นส่วนนั้นที่ฉันไม่ควรจะซ่อมได้อะที่ฉันไม่ได้พยายามไม่ได้ใช้ความพยายามซ่อมเท่าไหร่ Good night my darling เดี๋ยวนะซ่อมรูปฟิกเกอร์เหรอเดี๋ยวช่างโหดเลยมั้ยเนี่ย My first repair complete, I spent the rest of the Voilà, day cả xong doing tháng này small khoảng chắc sẽ jobs sắp in buồn andแล้ว around the square. ฉันใช้เวลาเล็กน้อยในการทำงานฉันใช้เวลาแค่เล็กน้อยในการทำงานแล้วก็เดินทางไปรอบๆเมือง I was exhausted when I got back to my hotel ฉัน and เห found นื่ a อยตอนที่ message ฉันกลับมา asking ที่ me โร to ง make แรม one more และฉันก็ visit. ค้นพบข้อความที่พูดถึงฉันที่กำลังคุยกับฉันถึงก็ว่าจะมีใครสักคนมาเยี่ยม The address led me to a ที่อยู่ quaint ถูกส่ง little มาให้ฉัน house, a stone's throw เป็น from บ้าน the หลังเล็ก beach. Bathed in the evening light, it looked beautiful, in spite of its Cái tồn flaking thổ còn paintwork and chipped หิน tiles. 39จากทะเลปะจากชายหาดปะ
สโตนโทผมไม่แน่ใจว่าสโตนโทมันแปลว่าอะไรเนี่ยเพื่อมารวมความรวมกันแล้วอะมันแปลว่าฟางเหรอมันรู้แหละว่าแปลว่าฟางแต่ว่าที่ฟางถึงจากทะเลมันตรงตัวไปบอกว่าไม่ไกลจากชายหาดอ๋อไม่ไกลจากชายหาดมีหิน3 อันไม่ไกลจากชายหาดโอเคในตอนเย็นแสงจากตอนเย็นยามเย็นมันดูสวยงาม The front door was opened by a harried-looking man, still dressed from a long day at the office. Are you Maria? My name's ที่ Joseph. ดู I'm จริงจังวะ Isabel's father. ผมรอให้พูดจบก่อนแล้วเดี๋ยวผมแปลอีกทีที่ดูลุงหลังที่ดูชุดยุ่งเหยิงประมาณนั้นนะชุดนั้นน่าจะสวมเป็นชุดนั้นน่าจะยังสวมที่ไม่ลงแบบชุดที่ยังสวมอยู่จากเป็นเวลานานที่ออฟในสำนักงานคุณคือมาเรียใช่ไหมชื่อผมคือโจเซฟผมพ่อของอิซาเบลอ่ะ I'm so sorry she bothered you this morning. ผมขอ Please โทษ come ที่ in. หลอนรบกวน I'd คุ like ณ to เมื่อ settle เช้า up นี้นะ properly. On the ได้โปรดมา mantelpiece, เข้ามาข้างใน I สิ saw the remains of a broken statue. Without thinking, I picked up a fragment. มีอย่างให้ทำปะเห็นริมเห็นรูปปั้นที่ถูกทำลายพังครับ Ah, my father's รูปปั้น statue. ของพ่อ What's รูป left of it, ของ at พ่อ least. รูปปั้นของพ่อชนะ Yet another way I'd have มัน disappointed him. หลุดออกแล้วก็มีทางมันทางอื่นที่เข้าดีพอยชั่นอีกแล้วแล้วเราก็มาผิดหวังกับเขากับเขา It survived 100 years in this มัน family. อยู่รอบมา But เป็นพัน 5 ปี minutes แล้ว with พันเดือน Isabel. แปลว่าพันเปล่าวะ Do you อ think ยู่ร you อบเป็ can นพันปี salvage แล้ว it? อ่ะในครอบครัวของผมแต่เมื่อ5 นาทีนั้นอิซาเบลแล้วเขาเงียบไปนะครับดูอยู่คุณคิดว่าคุณจะพอจะซ่อมมันได้ไหมหรือฟื้นมันได้ไหมไม่ยาก Will ขอ you ฟิก be เกอ able ร์ to เข้า see มา the glue afterwards? I don't want people seeing the cracks. โอเคครับโอเคอ๋อตัวนี้ก็คือเป็นนี่ไปเลยออปชั่นไปเลยโอเคตายหนาๆเลยนั้นนะหมุนเอ๊ะนี่มันส่วนตัวกาวมีแห้งไหมเนี่ย ยังไม่คุ้นเท่าไหร่ไอ้ระบบเนี่ยทาให้นั่นหนาทาให้นั่นหนา Is this glue really strong enough to hold everything together? ต่อไปก็แขนแขนได้แล้วอันนี้มันส่วนไหนเนี่ยส่วนขาปะอ๋อรู้ละแป๊บนึงทากาวหน่อยเดี๋ยวสิทากาวเดี๋ยวอ๋อเสื้อคลุมตรงนี้เสื้อคลุมเอาจริงมันไม่ต้องทาเยอะขนาดนี้นะมันทาแค่ว่าถ้าทาขนาดเนี้ยผมว่าแม่งกาวหมดก่อนถ้าเชื่อว่าให้มันอยู่ก็พอแล้วเดี๋ยวกาวก็ไปช่วยอย่างเงี้ยโอเคนี่ติดแล้วต่อไปก็เท้า Sometimes I think my daughter should come with a warning label. มากับฟังวันพยายามกับอิซาเบลทาย
เดี๋ยวนะอ๋อส่วนนี้ก่อนลืมไปว่ามันต้องกดคลิกซ้ายอีกทีตลอดเลยเกมมันน่าใช้จอยเล่นมากเลยวะทาถูโอเคแล้วก็ต่อขาเรียบร้อยรูปปั้นสำเร็จแล้ว Thank you, Maria. ขอบคุณ It looks as มาเรีย perfect as it ever ดู did. สมบูรณ์แบบมากเลย My father wanted me to make something of พ่อผม myself. นี่คงต้องการให้ผมทำบางอ He ย่าง didn't ด้วย have ตัวเอง time for anything less. เขาไม่ค่อยมีเวลาซะเขาไม่ค่อยมีเวลา As Joseph put the statue back on the shelf, it nudged against the family portrait stood proudly next to it. ตู้ปะ So he was Bellariva's mayor. And that was Izzy's mom. They must both miss her so much. แม่ของเลซี่นั่นคือแม่ของเลซี่พวกเขาทั้งคู่นั้นลูกคิดถึงกันมากพวกเขาทั้งคู่คิดถึงหล่อนมากอ๋อนี่คือลูกดังนั้นเขาคือนายกแห่งบาลิเวียแล้วก็แม่ของเลซี่พวกเขาทั้งคู่น่าจะคิดถึงหล่อนมากเลยโจเซฟใส่รูปปั้นกลับไปที่เชฟที่ฉันวางก็ตู้แหละ Sorry, I'm a little tired. I've been working late getting things sorted for the festival. There's only a few days to go. Looks like I'll be working late. ผมกำลังทำงานเพื่อให้เทศกาลวะนั่นเป็นเครื่องวันที่ฉันเครื่องวันที่ไปมาดูเหมือนว่าฉันจะไปทำงานสายอีกครั้งแล้ว When I told my parents I wanted to leave, they always found an excuse to be busy, to avoid talking about it. I guess keeping themselves occupied was their way of pretending it wasn't happening. ฉันว่าเก็บข้องกันด้วยตัวเองแล้วเก็บมันด้วยตัวเองรู้คำศัพท์ไหนก็เสิร์ชหาซะฉันว่าพวกเขาไม่ว่างมันคงไม่เคยเกิดขึ้นการคุยคงไม่เกิดขึ้นปะJoseph's work must have been taking up so much of his time. Maybe that was what he wanted. I just hoped he was finding enough time for Izzy too. การทำงานของเขาแต่ว่านั่นคือสิ่งที่เขาต้องการอย่างนั้นเหรอแต่นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการฉันก็แค่หวังว่าจะเจอฉันก็แค่หวังว่าเขาอาจจะมีช่วงเวลาสำหรับเลซี่เหมือนกันนะโจเซฟทำงานอย่างหนักแต่นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการจริงๆเหรอสิ่งที่เขาต้องการเหรอเพราะฉันก็หวังว่าเขาจะต้องมีช่วงเวลาให้สำหรับเลซี่เหมือนกันนะเมื่อกี้แปลซ้ำอีกรอบนึงซ่อมโทรศัพท์อ๋อจริงโทรศัพท์เนี่ยผมเคยเห็นนะแต่ไม่เคยได้ใช้จริงอ่ะเคยหมุนเล่นอยู่ My second day in Bellariva dawned bright and clear. Another beautiful sunny morning. ในเบลาลิวารุ่งสางแล้วก็เป็นวันที่สวยงาม Walking into town, I passed cafes overflowing with customers cradling their morning coffees. I stopped, breathing in the smell of roasted coffee beans and freshly baked pastries. แล้วฉันก็หยุดเพราะได้กลิ่นกาแฟประมาณนั้น I was about to go inside when the owner of Carmen's, the cafe next door, stopped me. Hello, Maria. Were you here yesterday handing out flyers? I have a job for you. เข้าไปข้างในเราก็เจอกับเจ้าของชื่อคาร์แมนเจ้าของร้านกาแฟชื่อคาร์แมนเจ้าของร้านกาแฟคาร์แมนที่ตู้ถัดไปที่หยุดฉันฮัลโหลมาเรียคุณมาที่นี่เมื่อวานนี้
ไปเยอะไปอะไรวะเนี่ยเห็นเข้าปล่อยเลยใบปลิวสุพิมมีใบปลิวข้างนอกปะนั้นมีงานให้สำหรับคุณอ่ะ Her place was petite, tucked between its competitors as if hoping they wouldn't notice. Judging by the empty tables inside, though, her potential customers hadn't noticed it either. It's a bit slow today. Her place was เล็กกระทัดรัดเป็นร้านก็เล็ก petite, tucked between its competitors as if hoping they wouldn't notice. Judging by the empty tables inside,ร้านนี้ปะวะthough, her potential customers hadn't noticed it either. หวังว่าพวกเขาคงจะไม่สนใจนะจุดที่นั้นเป็นร้านที่ว่าโต๊ะว่างอยู่ข้างในก็คือมีร้านคู่แข่งอยู่แหละคือมีร้านคู่แข่งอยู่แถวๆนั้นแหละที่ระหว่างกันแหละแล้วก็คือร้านอีกร้านนึงคนเยอะแต่ร้านเนี้ยไม่ค่อยมีคน It's a bit slow today, but we're just getting started. I'm sure it'll pick up soon. As Carmen chatted, she walked over to the counter and returned with an old rotary phone. จะกินมาเร็วๆนี้คาร์แมนพูดเพชรพูดว่าหล่อนเดินไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็เดินกลับไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็มีโทรศัพท์เก่า At least I've got plenty of time to practice my recipe for the festival. It's a new special I've been working on. I was hoping to call my sister for some ฉันสำหรับงานเฟสติวัล seasoning tips, but it won't connect. มันพิเศษอ่ะเป็นของใหม่พิเศษเป็นของพิเศษชิ้นใหม่ที่ฉันกำลังทำงานฉันว่าฉันจะเรียกน้องสาวของฉันสักครั้งหนึ่งเหตุผลแต่มันก็ไม่ช่วยตอบไม่ได้ Can you see if you can figure out what's wrong? แค่เธอเห็นไหมว่าเธอพอจะดูให้ได้ไหมว่ามันมีอะไรผิดปกติได้สิฉันเป็นช่างซึ่งฉันไม่เคยซ่อมโทรศัพท์นี้และไม่เคยชำแหละ You can fix it, ถ้าพัง can't ก็อย่า you? ว่ากันนะ I can't afford to replace it. นี่คืออะไรอ่ะอ๋อรู้ละมินิซี Obviously, we'd normally be much busier than ห this. มุนทีเดียวแบบนั้นไม่ได้วะต้องหมุนทีละอันเลยน่ารำคาญตรงนี้ด้วยอ้าวไม่ใช่ชิ้นนี้เหรอโอ้อันนี้ต้องแก้ต้องถอดออกมานี่ไหนขอดูข้างในหน่อยสิยังไม่ได้ต้องถอดมาอีกชิ้นนึงมันมีของพวกนี้ให้แต่ว่าน่าจะเสียชิปน่าจะเสียแม่งชวนงงชิบหายเลยหมุนเนี่ยดีแล้วน็อตเหมือนกันหมดโหชิปไม่ขนาดนี้เลยเหรอแกะง่ายไปไหมชิปไม่มีอะไรยึดเลยเหรอสิ่งกิ้งอันนี้ก็โทรศัพท์ Looks like this new circuit board is all hooked up. เฮ้ยไม่ใช่สิลืมเฉยโอเคชึบโอเคใส่เข้าไป2 อันแล้วก็หมุนใส่นั้นเข้าไปอีกข้างหนึ่งเอาจริงผมชอบนะเพลินๆ
จริงๆถ้าผมไม่ขายกาแฟก็เป็นช่างซ่อมเนี่ยแหละ เพราะเคยสนใจซ่อมอยู่ช่วงหนึ่งปึ๊บไม่ใช่สิแล้วก็น็อต4 ตัวชึบแต่เกมรู้สึกว่าน่ารำคาญอย่างเดียวคือต้องมาใส่ทีละตัวเนี่ยแหละเพราะเราคนแบบเคยเล่นในพวก There's เก still ม a สร้าง part I เก need ม to โจรที่มัน attach. แบบ Where does it go? มีมาให้อ่ะเสร็จแล้วสวัสดีนะครับมีต้อนรับสู่ช anel ครับ When I มีต้อนรับ handed สู่ the ร้าน phone back ข to อบตาดำ Carmen, นะครับ she seemed almost reluctant to take it from me. ตอนที่ฉันยกโฟนตอนที่ฉันถือโทรศัพท์โทรศัพท์ตรงนี้วะโทรศัพท์กลับไปให้คาร์แมนฮะรีคูเลนผมไม่แน่ใจเดี๋ยวขอแป๊บดิกแป๊บนึงมันดูเหมือนไม่ค่อยเต็มใจที่จะรับมันจากฉัน So it's all working now, is it? I don't have มัน to ทำงานได้ใช่ไหมตอน leave นี้ it to dry or let it cool ฉัน down. นี่ก็ Nope, it's ready to go. It'll be ringing off the hook in ไม่ no time. มันทำงานได้แล้วล่ะมันพร้อมที่จะทำงานแล้วมันพร้อมที่จะใช้งานดิทำงานอะไรล่ะ That's if I can pay my phone bill anyway. And the rent and the suppliers. เอ่อ Anyway, ถ้า take ฉั a นสา seat มารถ and I'll be right with จ่า you. ย Your ด้วยโทรศัพ coffee's ท์ on ฉั the น house. เล็กน้อยได้แล้วก็พักผ่อนกับอาหารยังไงซะก็นั่งใส่แล้วฉันก็จะอยู่กับเธอร้านกาแฟก็ร้านกาแฟบ้านของฉันร้านกาแฟร้านกาแฟของเธอว้าอะไรของเราวะเนี่ย I sat at one of the empty tables, while at the counter, Carmen had started dialing the phone. ฉันนั่งในโต๊ะที่ว่าง How's my ขณะ favourite ที่เคาน์ sister เตอร์ doing นั้น today? คาแมนยังกำลังโทรศัพท์ฮัลโหลน้องสาวคนของฉันกำลังทำอะไรอยู่เหรอในวันนี้ As she talked, ก่อนพู Carmen ด became more and more tense. This didn't seem like a call for some cooking advice. เราพูดอย่างเครียดและจริงจังตอนคาแมนมากขึ้นมีคำตอนพูดมากขึ้นแล้วก็เครียดมากขึ้นนี่ดูไม่เหมือนที่หล่อนเรียกว่าแนะนำอาหารนะ I know I still owe you from last time, but I can't afford to take part in the festival if I Hello, don't pay. I could almost feel the eye roll at the other end of the line. ฉันรู้เสียงพวกเราจากครั้งล่าสุดแต่ฉันไม่สามารถจ่ายค่าชิ้นส่วนในงานพิธีว่าได้ถ้าฉันไม่จ่ายมันฉันรู้สึกถึงสายตาไม่ได้ You don't ไม่ need รู้สึ to ก be สาย here ตา though. ผม I know I still owe you from last. You don't need to be here though. Can't you just put the check in the post? ฮะเธอไม่ต้องการมาที่นี่เหรอเธอพอจะตรวจสอบได้ไหมเธอพอจะตรวจสอบไปรษณีย์ในไปรษณีย์ได้ไหมเธอตรวจสอบในไปรษณีย์ไม่ได้เหรอ I know I still owe you from last. You don't need to be here though. When the call ended, Hold on. Carmen brought me เมื่อ my โทรเสร็ coffee, จคาแมนก็ her มาที่ hands trembling. นั่งกาแฟ Sorry ไม่ about ฉัน that. My sister's decided to fly in for a visit. Oh God, I have to get ready. แล้วฉันหล่อนตัวสั่นขอโทษเกี่ยวกับเรื่องนั้นด้วยนะน้องสาวของฉันตัดสินใจที่จะบินยังโอ้พระเจ้าฉันพร้อมแล้วบินมาเยี่ยมอะประมาณนั้นปะ Actually, I might have another job for you. แน่นอนดิ Can ฉั you นยัง come มี by งานอื่น tomorrow? ให้เธอนะเธอพอจะมาพรุ่งนี้ได้ไหมโอเคครับยังมีให้ของให้ซ่อมอีกเฮ้ยโอ้ยกล้องแบบนี้อยากบอกเลยกล้องตัวแรกที่บ้าน The เนี่ย next day, I'd promised Carmen I'd return to help her get the Kaya mo, cafe ready for her ไม่ sister's ไม่ค่อยได้ arrival. ใช้อะ คือไม่เคยจัดแต่ไม่เคยถ่ายนะ คือเราไม่เคยใส่ถ่านใส่อะไรด้วย คือเหมือนพ่อก็ซื้อมาไว้ถ่ายรูปแหละ แต่ว่าไม่เคยได้จับแบบ
ตอนนั้นอะไม่เคยได้จับเลยอะสมัยเด็กอะคือจับนี่มาถึงไม่ได้เคยถ่ายรูปนะเพราะพ่อน่าจะพ่อกับแม่กลัวผมเป็นคนเล่นมั้งกดถ่ายรูปเล่นในวันถัดมาฉันสัญญากับคาแมนว่าฉันจะกลับไปช่วยหล่อนที่ร้านคาเฟ่ให้พร้อมกับสลับที่น้องสาวหล่อนมาเยี่ยม I was about to set out when I received an unexpected call from my hotel's reception desk. Apparently, another guest had asked for me by name. Curious, I took the creaking elevator up to the top floor and made my way to the room number they'd given. I knocked. You hear about the camera? It's about time. แล้วก็เป็นห้องฉันล็อกถ้าฉันเคาะแล้วก็ห้อง no number เขาที่ให้ฉันขึ้นลิฟต์ปะฉันขึ้นลิฟต์ที่เสียงดังไปสู่ชั้นบนชั้นดาดฟ้าแล้วก็ไปที่ห้องที่พวกเขาให้ห้องชั้นมาที่เขาให้เลขมาแล้วฉันก็เคาะประตูเธอมาที่นี่คาเมล่าใช่ไหมมีช่วงเวลาสักหน่อยไหม The woman in front of me was immaculate, not a hair out of place or a crease to be seen. โอ้ดู My sister tells me you know how to fix things. เดี๋ยวนะเกมนี้คือแบบเราน่าจะแบบตั้งแต่ต้นเลยคือช่วงแรกไม่มีใครสนใจแล้วก็ซ่อมปากต่อปากแล้วเราอะซ่อมได้แม่งก็พงมาทั้งเมืองอะตัวสักพักอะIMMACULATE ผู้หญิงที่ดูไม่มีที่ติอะดูเพอร์เฟกต์ประมาณนั้นอะผมที่ไม่ค่อยได้เห็นด้วยน้องสาวของฉันบอกฉันน้องสาวฉันบอกว่าเธอรู้วิธีซ่อมบางของได้ตามปกติฉันจะไปหาเหรอตามปกติฉันจะคาดหวังแน่นอนแต่ว่าในเมืองนี้ So this was Carmen's sister? นี่คือน้องสาว The two of them couldn't have been more different. ต้องขอดูไม่เหมือนกันสักนิดเพื่อที่รู้ว่าเร็วก็รับสินว่าพวกเขาดูแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงประมาณนั้นนะ Inside her room, I saw a beautiful reflex camera. Any professional photographer's dream. ช่างมืออาชีพช่างถ่ายรูป The viewfinder is completely dark. I can't see anything through it at all. I assume you can figure out what's wrong. ไอ้ตรงน่าจะหมายถึงไอ้ตรงที่เรามองไปอะมันมืดแบบมืดไปเลยอะแล้วฉันก็ไม่เห็นอะไรสักอย่างฉันว่าเธอพอจะดูให้หน่อยได้ไหมว่ามันมีผิดปกติตรงไหนไม่ใช่แค่ฟิล์มดูแลกระจกกระจกมันมีปัญหาอีกข้างหนึ่งนี่ไงตกแตก I don't suppose you fixed anything this valuable before. I used the screwdriver. I could adjust the angle of the mirror. ไหนเปลี่ยนฐานใส่ฐานหน่อยสิไม่ใช่ใส่ฐานตรงนี้เหรอสู้ด้านป่าวะมันต้องไอ้นี่แบบนี้โอเคเดี๋ยวมันตรงยังวะโอเค Perfect. Now the viewfinder should be working. ข้างในแบบนี้เหรอโอเคจากนั้นก็ใส่กับเครือนใช่ปะไม่ใช่
ใส่ด้านหลังก่อนโอ้หมุนงงหมุนเองงงเองนี่ใส่ฟินเข้าไปปึ๊บแล้วก็นี่แล้วก็หมุนซะเดี๋ยวเผลอหมุนถอดอีกเอาหมุนไม่สุดอีกเอามีสุดลืมไปทุกทีเลยมันต้องให้มันเด้งเอง There's still a part I need to attach. Where does it go? แล้วก็ใส่นี่ปึ๊บเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์แล้วครับขอบคุณที่ช่วยบริการร้านขอบตาดำนะครับ I felt a pang of envy as I handed the camera to Helena. I put my disposable to shame. รู้สึกอิจฉากล้องของฉันมันแบบฉันส่งกล้องไปให้คอมเมนต์อะไรนะ I picked it up on my first trip to Paris. It's a 1958 ขอถอดหูฟังนะครับ limited แต่ผมจะเร่ง edition, เสียงให้สุด the first of its kind. It cost me หยิบขึ้นมา 3 ครั้งแรก months' ตอนที่ไปเที่ยวปา salary. รีส But มันคือ it was worth ปี it. 1958มันคือครั้งแรกของฉันมันมีราคาสลับเดือนแต่ว่ามันก็มีคุณค่าของมันมันคือเงินเดือน3 เดือนของฉันแต่ว่ามันก็คุ้มค่า I had no idea what 3 months' salary meant to Helena, but I was pretty sure it was more than I could afford. แต่ฉันค่อนข้างไม่แน่ใจว่ามันมากกว่าที่ฉันจะจ่าย It was strange, really, that we were even staying in the same hotel. I'd picked this place because it was cheap and cheerful, but surely she could afford somewhere better. ฉันเลือกสถานที่นี้เพราะว่ามันราคาถูกแล้วก็ล่าเริงแล้วก็ดูน่าจะหมายถึงว่าดูแบบมันดูสวยดูไม่ได้ดูสวยมันดูแบบเป็นที่น่าอยู่ประมาณนั้นแต่แน่นอนหนอนน่าจะมีบางที่ที่ดีกว่า She took some test shots, fiddling with the camera settings until she was absolutely satisfied. This work is immaculate. At least there's one person in this town who knows what they're doing. แล้วที่มันได้ผลโอ้มันทำงานได้อย่างไม่มีที่ติเลยอ่ะและนี่ก็คือคนนั้นที่ในเมืองนี้คนที่รู้ว่าเขาจะทำอะไร Sending you to me might be the first thing Carmen's actually gotten right. I wondered why Helena had bothered coming if she thought so little of her sister. เป็นยิ่งแต่ต้องใส่ว่าทำไมเฮเลนาแล้วก็พี่ชายของหล่อนที่กำลังจะมาถ้าหล่อนคิดว่าหล่อนคือน้องสาวตัวน้อยของหล่อน I hear nothing from her for weeks, and then when she finally does call me, all she wants is money. อะไรจากหล่อน If มา she เป็น2 อาทิต thinks ย์ I'm lending her another penny, นั่น she'll ก็ have to convince คือ me หล่อน it's ครั้ง not สุดท้าย a ที่หล่ total อนโทร waste หา of ฉัน time. ตอนที่หล่อนต้องการเงินถ้าหล่อนคิดว่าฉันจะส่งให้เธอสักเพนนีเดียวหล่อนก็จะติดต่อฉันมันไม่ใช่ไม่ใช่ราคาที่ต้องจ่ายปะไม่ใช่ทั้งหมดที่ต้องจ่ายปะ
ไม่ใช่ทั้งหมด That didn't sound good. If Hurricane Helena was about to hit, I hoped Carmen was ready. ขอกลับไปลำโพงแป๊บเปิดคอสุดท้ายมันก็ต้องกลับไปนั่นอยู่ดีเปิดคอไม่ใช่อะไรอะนั่นฟังดูไม่ดีเลยอะถ้าเฮอริเคนเฮเลน่าถ้าเฮอริเคนนะถ้าเฮเลน่าถูกเถียถ้าเธอถูกฉันหวังว่าคาเมล่านั้นจะพร้อมถ้าคาเมล่าถูกตีถูกปะน่าจะหมายถึงว่าดาวพูดถูกปะอะไรเนี่ยอ๋อป้ายปะน่าจะป้ายร้านไอ้คาเมล่านั่นแหละ The sun was setting over Bellariva by the time I reached Carmen's cafe. From the outside, it looked as quiet as ever, but inside, I found Carmen cleaning like her life depended on it. เดี๋ยวพาที่นั้น setting น่าจะตั้งอยู่หัวไบวาลาเวียละจากเวลาที่ในช่วงเวลาที่ฉันมาถึงคาแมนร้านกาแฟคาแมน จากข้างนอกมันดูค่อนข้างดูไปแอดแล้วนะจากข้างนอกก็ยังดูเหมือนเช่นดูเหมือนเดิมแหละมั้งเช่นเคยเงียบเช่นเคยจากข้างนอกมันดูเงียบเหมือนปกติเหมือนทุกครั้งแต่ข้างในฉันก็พบว่าคาแมนนั้นทำความสะอาดเหมือนชีวิตหล่อนขึ้นอยู่กับมัน Maria! Oh, don't mind all of this. If Helena finds one speck of Maria, dust in here, I'll never hear the end of it. Don't mind all this มาเรียฉันไม่ได้ทำไม่ได้ทำทั้งหมดนี่ถ้าเลน่าคนพบที่นี่ฉันคงไม่ได้ยินฉันคงไม่มีทางได้ยินมัน Carmen seemed pleased to see me, but I sensed the fidgeting tension beneath each sweep of her mop. Trying to live up to the standards of someone like Helena seemed like an impossible ของหล่อน task. ฉันก็สัมผัสได้ถึงลมหายใจของหล่อนพยายามที่จะใช้ชีวิตอยู่กับคนเหมือนเลน่าปะเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้อะมันเป็นไปไม่ได้ I hope you didn't mind fixing the camera for her. She was furious when it broke. I really need this to go well. If she doesn't lend me the money, I don't know how long I can keep this place going. ฉันว่าเธอคงจะไม่ได้สนใจที่จะซ่อมกล้องของหล่อนตอนที่เมื่อหล่อนทำรถตอนที่หล่อนแตกปะคือเรื่องแปลว่าอะไรวะเนี่ยเจอคำศัพท์ไม่รู้เพียบเลยตอนที่หล่อนโกรธตอนที่มันแตกฉันต้องการที่จะไปจากที่นี่อันนี้ทุกคนที่ถ้าหล่อนไม่ได้ส่งเงินให้ฉันก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนจะสามารถเก็บที่นี่ไว้ได้นานแค่ไหน Carmen led me to a back room where she laid out the components of what looked like a neon sign. I had this made when I first opened the cafe, but I'm hopeless with electronics. แสงไฟฉันมีสิ่งนี้ฉันทำสิ่งนี้ตอนที่ฉันเปิดครั้งแรกร้านกาแฟครั้งแรกแต่ฉันหวังว่ามันกับอิเล็กทรอนิกส์แต่ฉันก็ไม่ได้หวังฉันก็สิ้นหวังกับอิเล็กทรอนิกส์ So there was supposed to be a sign outside. This might explain the lack of customers. คือซ่อมนั่นแหละ
น่าจะหลุดหลุดมาเป็นชิ้นเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะต้องทากาวก่อนปะสิเพงั้นต้องถอดชิ้นส่วนเลยลืมมองว่าซ้ายบนมันมีให้ใส่คือสวิตช์อะยังไงวะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเรื่องรำคาญหมุนนี่มากเลยวะจริงนะหมุนไปหมุนมาแล้วงงทากาวก็ว่าอยู่กาวแล้วนี่มาทำอะไรวะถูกบอกว่าเนี่ยชึบฟึบฟึบฟึบให้มัน3 อันทำไมวะเนี่ยหรือว่าผมประกอบผิดแล้วปะเนี่ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละถอดกินแล้วต้องให้มาพอดีฉากไม่ควรเป็นหลังขาวเนี่ยFlat. Maybe if it flashes, it'll really catch people's eye. Great idea. I think I have a spare part that could do that. คว้าอยู่ต้องไปชิมอะไรสักอย่างหนึ่งทากาวอีกเฮ้ยมันทากาวจริงตอนก่อนต้องทากาวนี่เหรอไม่ได้ตรงนี้ I
It still needs something else. มีบางสิ่ง Maybe we can add one of these. ฉันพอจะใส่อะไรเข้าได้เข้าไปอีกนะดูขาดไงก็ว่าละแค่สาวเซ็ตโอ้เดี๋ยวแล้วคุณดูเงี้ยกระฉากเงี้ยกระฉากไปมองไม่เห็นเลยล็อกคอเซอร์แค่คอเซอร์แบบนี้แล้วก็แบบนี้เรียบร้อยมันร้านกาแฟไม่ใช่เหรอเอาเลยดีวะร้านกาแฟแล้วก็ต้องมีสิเป็นร้านกาแฟไม่มันดูดังไอ้นี่ไม่หมดวะ It works. I'll screw everything together again and you'll be set. โอเคฉันสกัดน็อตมันอีกครั้งโอเคเสร็จแล้วมองบ่เห็นพี่ก็เนียนโต๊ะเกินเรียบร้อยสำเร็จแล้วสัญญาไฟนีออนโอ้โหมองไม่เห็น The sign fixed. We headed outside and mounted it carefully over the ต้อง cafe ไฟพวกเราก็ออก door. ไปข้างนอกแล้วก็ใส่มันอย่างระวังที่ประตูคาเฟ่น่าสมมติแบบเลยมาเลยอะ That's perfect, Maria. It looks just how I imagined it. When I had this sign made, it all seemed so simple. สัญญาณไฟนี้ I can't believe I might have to give it all up. I hope I've done enough. ฉันไม่อยากเชื่อเลยอ่ะฉันมีความหวังอะแต่ว่าฉันจะทำมันได้ The smile froze on her face as she spotted something ร over อยยิ้ม my น้ำแข็ง shoulder. บนใบหน้าหล่อน I turned to see. หล่อนเผยบางสิ่งตอนหล่อนเผยบางสิ่งตอนที่ฉันหันกลับไป ก็คือน่าจะยิ้มอะ Of course, my sister owns the only cafe in this entire town that isn't actually open. For better or worse, Helena had น้อง arrived. สาวของพวกเราแน่นอนน้องสาวของฉันนั่นก็แปลเป็นสิ่งเดียวของพวกเราในเมืองนี้ท่านนั้นมันจะเดี๋ยวนะ UAY มันไม่ได้เปิดเมืองนี้ไม่ได้มีเปิดปะแน่นอนน้องสาวของฉันนั่นก็แปลสิ่งเดียวของพวกเราในเมืองนี้เหรอในประเทศนี้ในเมืองนี้ปะน่าจะไปถึงเมืองมากกว่าแล้วมันต้องใช้คำว่าทาวปะกาแฟนี้หมดของเมืองที่ไม่ได้เปิดมันจะดีขึ้นหรือแย่เลน่าก็มาถึงแล้ว Carmen opened her mouth to explain, but Helena swept indifferently คา past แมนนั้ her. นเปิดปากอธิบายแต่เลน่านั้นก็ใส่หน้าปะสวายใส่หน้าไป Finally pausing in the doorway, she turned back towards Carmen. The first thing we're doing is getting rid of that hideous sign. ก็ผลักประตูก่อนกลับมาเชิญหน้ากับคาแมนนี่คือสิ่งแรกที่พวกเราทำที่ฐานลับเหรอที่ฐานลับ And with that, she disappeared inside. I hoped Carmen's chances of saving the cafe hadn't disappeared with her. แล้วหล่อนก็หายเข้าไปข้างในฉันว่าคาแมนนั้นจะมีโอกาสที่จะปกป้องร้านไม่ให้ร้านหางหล่อนหายไปนะ
13 บทน่าจะจบผมน่าจะจบได้อยู่นะ It was the day before the festival, and the whole town นั่น was คือ busy วัน getting ก่อน ready. วันงาน I had more work than I knew what to do with. แล้วก็เมือง When นี้ก็ยุ่ง Joseph called with another job, I was กำลังยุ่ง craving the cool quiet แล้วฉั of นก็ his and ทำงานมาก Izzy's ขึ้น seafront house. มากกว่าที่ฉันรู้ว่าฉันจะทำอะไร เมื่อโจเซฟโทรหาฉันเพราะงานของงานอื่นฉันก็อุ้ยฮะกรีดเหรอ I barely reached their front door when I heard someone ได้ calling ยิน me. ใครบางคนเรียก Maria, ฉัน I need your help. Quickly, it's top secret. มาเรียฉันอยากให้เธอช่วยอ่ะมันเป็นความลับสุดยอดเลยนะ It was Izzy, นี่คือเลสซี่ peeking out from the side of the house. She beckoned for me to ที่อ follow อกมา her. จากข้างในบ้านของหล่อนที่ออกมาจากบ้านของหล่อนด้านในบ้านข้างในบ้านของข้างในมาจากในบ้านหล่อนตื้อป่ะทำไมแปลว่าจะงอยปากวะผมพิมพ์ผิดปะเนี่ยอ๋อหล่อนฝักมือเรียก beckons แปลว่าฝักมือโอเคหล่อนฝักมือเรียกให้ฉันตามหล่อนไป She led me through to a หล่อนพา beautiful, ฉันไปสถานที่สวย unruly งาม garden overflowing with flowers of ที่ every มีดอกไม้ color. เติบโต Nestled among them was a playhouse, its doorway almost completely มี obscured ทุก by สี a อะประมาณ towering นั้นนะมี rose สีที่ bush. โตส่วนที่เต็มไปด้วยดอกไม้พิมพ์ไม่หมดแล้วที่พวกเขามีบ้านนะคือบ้านเล่นบ้านถ้าตัวนั้นเสร็จสมบูรณ์เดี๋ยวนะ You have to squeeze past it and breathe in real small, like this. Izzy took in a big gulp of air and crawled through the gap and into the playhouse. ก็ลมหายใจใช่ไหมเดี๋ยวขอแป๊บนะถูกแล้วแหละผมไม่ได้แปลผิดหรอกแปลว่าหายใจเอ็มS Q U E Z S Q U E E Z E ฮะมันส่งบีมมันนะแล้วก็หายใจเล็กน้อยแบบนี้เหรอเอสซี่ I hadn't planned on crawling in the dirt today, but the life of a repairwoman never did run smooth. ฉันมีแผนที่จะเลอะปะพิมพ์ผิดตัวมีแผนที่จะคานเข้าไปสิ่งที่สกปรกในวันนี้แต่ชีวิตช่างซ่อมผู้หญิงเป็นช่างซ่อมนั้นมันไม่ได้ง่ายดายไม่ได้ลื่น On the table inside, there was an โต๊ะข้างใน electronic toy. Not exactly the usual stock in my ของเล่น parents' ของเล่น antique shop. ของเล่น I อิเล็กทรอ had นิกส์ an อะของเล่นไฟ accident. ฟ้า I didn't do it on purpose or anything, but it won't turn on anymore. คือของที่อยู่ในร้านของผู้ปกครองร้านของพ่อของฉันเป็นที่ช็อปฉันทำมีอุบัติเหตุอะฉันไม่ได้ทำมันนะมันไม่ได้กลับมา Can you fix it for me? เฮ้ยเล่นโอ้ยตลับโอ้โหกลับนี่ก่อนเลยกลับมาให้หมดเปลี่ยนใหม่ให้หมด
อันนี้ปุ่มอย่างดีแต่เราต้องเป็นปุ่มบอกมาเลยเปลี่ยนปุ่มเนี่ยชำนาญนักละอันนี้ยังดีอยู่ทุกคนเข้าไปเลยบอกตอบยังไงวะหรือกลับยังไงถูกปะวะเราหนึ่งเป็นเพลงไปแล้วงั้นหนึ่งน่าจะอันนี้น่าจะต้องเป็นเพลงแล้ว3เราเป็นไฟโอเคไม่ยากก็ต่ออะไรกันเลยสายโคตรพันเลยไม่3ต้องเป็นเพลง2 1ไฟ2เพลง1ไฟ3เพลงไม่ต่างกันอะไม่ต้องมีด้านไหนพันสักทางเนี่ยแต่ด้านนี้ดูก็ยังดูดีกว่าด้านนู้นพันด้านเนี้ยดีกว่าด้านนู้นเดี๋ยวนะเครื่องเล่นแบบไหนวะมันไม่มีน็อตเลยเหรอเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมั้งมันต้องมีน็อตสิDo grown-ups play games as well? เดี๋ยวนะแล้วเครื่องมันมีน็อตจริงดิมันอยู่ได้ไงก่อนวะอย่า Can you show me how to play? I tried before, but it was so โอ้โห hard. ไปเล่นเกมด้วยเฮ้ยไก่ถ่ายรูปวางกันเถอะ Her toy fixed, ของเล่นของหลอ I น watched ต้องของ Izzy ของ retreat ต้อง into ของเล่น its ของหลอน screen, แล้วแล้วฉันก็ taking ดู refuge in a 3-inch world of อิ her ซี่ own. อิซี่หน้าจอมาที่หน้าจอเหรออิซี่กำลังตอบโต้กับที่หน้าจอหลอนมันเข้าไปอยู่ในส่วนตัวของหลอนแล้ว Well, I'd better head inside. Your dad is waiting for me. ฉันน่าจะดีกว่าจะ Please เข้าไป don't ข้าง tell ใน him about the game. He'll think I broke it ห้อง on เธอกำลังรอฉันอยู่ purpose. นะขอร้องอย่าบอกเขานะเกี่ยวกับเกมน่ะเขาคิดว่าฉันทำมันพังเขาจะคิดว่าฉันทำมันพัง Why would he think that? ทำไมถึงคิดแบบนั้นพวกเขาจะคิดแบบนั้นล่ะ Well, Oh, I kind of dropped it.
the wall. ฉันโยนมันที่กำแพงอย่างแรง Izzy looked down, scuffing her shoes on the worn floor of the playhouse. ที่มองไปที่รองเท้าของหล่อนในบ้านของเล่นไม่ใช่ในบ้าน My dad Don't said live I about had it, to about go to mine. the stupid festival tomorrow and put on a stupid dress, and I don't want to. All he cares about is working. He never wants to see me unless it's for his job. I'm not going. He can't make me. พ่อของฉันพูดว่าเขาจะไปงานบ้าๆเทศกาลบ้าๆในวันพรุ่งนี้แล้วก็จับใส่ชุดแล้วฉันไม่ต้องการที่จะใส่มันละเขาแค่การทำงานเขาแค่การทำงานเขาไม่เคยต้องการที่จะเขาไม่เคยต้องการที่จะมองฉันเลยมันคืองานของเขาฉันไม่ไปอ่ะเขาบังคับฉันไม่ได้ With that, Izzy dove back through the rosebush and disappeared into the wilds of the garden. She was so young. She couldn't be expected to see that her dad was struggling หล่อ too. นยังเด็กหล่อนยังไม่เข้าใจว่าพ่อของหล่อนสิ่งที่พ่อหล่อนทำหล่อนต้องทำเหมือนกันนะ It made me think. มันทำให้ฉัน Had คิด I really tried hard enough to understand my parents' point of view? เหนื่อยอ่ะฉันเหนื่อยที่จะเข้าใจกับผู้ปกครองของฉันในมุมมองฉันเหนื่อยที่จะทำความเข้าใจกับมุมมองผู้ปกครองของพ่อแม่ฉันอ่ะ I was so focused on the adventures ahead of me. ฉัน Maybe กำ I ลัง didn't care โฟ enough กัสไปกับ about การผจญ leaving ภัย them ของฉัน behind. ฉันไม่แคร์แล้วก็เอาผักมันออกมาจากผักมันทิ้งไว้ข้างหลังเบื้องหลังซ่อมนาฬิกาแต่เกมมันตอนลดราคา70 กว่าบาทเอง Leaving Izzy The hiding sign in the way back. garden, I walked around to the front of the house and rang the ออกมา doorbell. จากที่ซ่อนของเลซี่ในสวนฉันเดินไปรอบๆไปจนถึงหน้าบ้านแล้วก็สั่นระฆัง It was only then I noticed my favorite overalls covered in grass มัน stains. เป็นสิ่งเดียวที่ฉัน I สนใจ scrubbed desperately, but it was too late. Maria, what are you doing? What happened to your Maria. clothes? เธอทำอะไรอยู่เหรอเกิดอะไรขึ้นกับช่วงของเธอน่ะ I was repairing a lawnmower. How unusual. Well, do come in. The job I've got for you is a little more delicate. กำลังซ่อมอะไรวะนะ MOWER ฉันกำลังซ่อมเครื่องตัดหญ้าก็ปกติเหรอหรือ Actually มันผิดปกติยังไงเหรอพออยู่เข้ามาสิฉันมีงานที่จะให้เธอทำนิดหน่อย Totally embarrassed, I walked into an orderly room filled with ฉัน papers เดินตาม and ที่สั่ง ledgers. So this was his office. You must be so busy getting ready for the festival. Are you looking forward to it? คุณกำลัง Of ยุ่งกับ course. งาน It's traditional for the Kung mayor alam to mo, judge pati food from pang every ngan. cafe and restaurant in town. คุณผมถึงประโยคนี้ที่ไรผมนึกคำพูดไม่ออกทุกทีเลยแน่นอนอิตาลีท่านฟอร์มันนี่มันเป็นประเพณีดั้งเดิมปะสำหรับนายกเทศมนตรีที่จัดทุกร้านคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารในเมือง ฉ
I'll be declaring the best chef in Bella Riva by this time tomorrow. Speaking of which, he unclipped the watch from his wrist and very carefully handed it to me. ฉันต้องประกาศถึงร้านเชฟในบาวาเรียในวันพรุ่งนี้น่าจะเป็นถึงร้านที่ดีที่สุดปะเขาถอดนาฬิกาจากแขนของเขาจากข้อมือแล้วก็อย่างระวังมากเราส่งมันมาให้ฉันอย่างระวัง I'll have a tight schedule to follow, but my watch stopped working a while ago. Could you see if you can make it tick ฉัน again? พยายามที่จะดูเวลาแต่ว่านาฬิกาก็หยุดการทำงานไปเมื่อชั่วโมงก่อนเธอพอจะดูได้ไหมว่าจะทำให้มันขยับได้อีกครั้งได้ไหมทานหมดแหละเดี๋ยวนะไม่ใช่ทานหมดแล้ว Are you sure it will all fit back together? ต้องเปลี่ยนฐานปะไม่ใช่ไม่ต้องเปลี่ยนแค่เปลี่ยนกระจกแต่ผมว่าไม่น่าง่ายขนาดนั้นโอ้เป็นยกชุดเลยวะ The main plate has completely cracked. I'll need to replace it. The cogs look good though. If I'm careful, I can reuse those. เดี๋ยวซ่อมกระจกก่อนนะ I've not gone a day without this watch since my wife gave it to me.น่าจะหลังสุดมั้งผมยิงพังต้มยังไงวะต้มยังไง
นึกว่าพังถูกแล้วใช่ไหมมันถูกแล้วใช่ไหมไม่ใช่ไม่เสร็จแน่เลยต่ออ๋อโอเคนี่กูทำของเขาฟังซะแล้วมาสอบเอาลืมโอเคซ่อมเสร็จแล้วครับใช้งานได้เหมือนเดิมกูว่าใส่ตรงไหนนึกว่าทำของเขา As ฟัง I handed the watch back to Joseph, my fingers traced over the engraving on the จะ back. ส่งนาฬิกากับ I ที่มึง hoped fixing this was one small way I could help him move forward. ฉันหวังว่าจะการซ่อมสิ่งนี้เป็นหนึ่งสิ่งเล็กๆที่ทำให้ฉันสามารถทำให้เขาขยับไปข้างหน้าได้ I can't believe it's working, Maria. ฉันไม่ Thank เชื่อ you. เลยอ่ะ My ได้ผล wife มา was เลย a อ่ะคุณ brilliant นะ woman. Feeling this ticking on my wrist, it makes me feel like she's still here. ฉันคือคนภรรยาของฉันเป็นผู้หญิงฉลาดความรู้สึกอย่างนี้มันทำให้เหมือนหล่อนยังอยู่ที่นี่ Watches measure minutes and hours like they're infinite. I didn't know we had so little time. Even with Isabel, I barely see her. And when I do, she acts like she hates me. จะไม่รู้ว่าพวกเรามีเวลาสักหน่อยไหมสักเล็กน้อยกับอิซาเบลฉันเห็นหล่อนแล้วเมื่อฉันเห็นสิ่งที่หล่อนแสดงท่าทางที่หล่อนเกลียดฉันหล่อนแสดงท่าทางที่เกลียดฉันก็คือพ่อก็มองว่าลูกเกลียดพ่อประมาณนั้น Just then, the phone rang. Even when he was at home, his work was never done. Sorry, Maria. I have to take this. I'll see you at the festival tomorrow. มีโทรศัพท์ดังแล้วเขาคงไม่วันงานเขาคงไม่วันทำเสร็จประมาณนั้นนะขอโทษนะมาเรียฉันต้องรับอันนี้เบอร์นี้นะฉันจะเจอเธอที่งานเทศกาลพวกนี้นะ As I left, I
turned and saw him pacing the floor of his office, his watch glinting in the afternoon sun. มองไปที่พื้นเหรอทำสีหน้าเศร้าปะแล้วก็มองไปที่พื้น I hope. อะไรกันเนี่ยเฮ้ยเครื่องอะไรอ่ะเดี๋ยวนะอันนี้คือเครื่องอะไรเครื่องฉายเหรอ When my last job of the day brought me to Carmen's apartment, the door was opened by someone I didn't expect to see, Helena. งานสุดท้ายของฉันมาที่คาร์แมนอพาร์ตเมนต์ของคาร์แมนประตูเปิดขึ้นแล้วก็มีใครบางคนที่ฉันไม่คิดว่าจะได้เจอเฮเลนา Sorry for inflicting this mess on you. Carmen's never seen a knickknack she doesn't want to buy, apparently. คาร์แมนนั้นไม่เคยเคาะเราที่อันนี้ KN แปลว่าอะไรวะนะ KNICK คำนี้เพิ่งเคยเจอเลยเนี่ยหล่อนคงไม่มีทางได้เห็นความสามารถพิเศษที่หล่อนไม่ต้องการที่จะซื้อ Carmen's apartment was a little chaotic, but totally charming. It was easy to imagine her living in a place like this. บ้านของอพาร์ตเมนต์ของคาร์แมนนั้น CHAOTOTIC ดูรกเล็กน้อยแต่มันคงง่ายที่จะจินตนาการกับที่หล่อนจะใช้ชีวิตในที่สถานที่แบบนี้ It definitely wasn't Helena's style. She seemed more upmarket than flea market. I wondered why she was even here. หล่อนดูเหมือนไปมาตลาดแล้วก็ขอเริ่มแห้งแล้ว We're having a clear out, or at least I am. Carmen's not helping, as usual. There's a market at the festival tomorrow. I'm selling some of these things to make her some money. เรามีช่วงเวลาทำความสะอาดหรือครั้งล่าสุดฉันคาร์แมนนั้นไม่ได้ช่วยที่จะตามปกติตลาดที่เทศกาลพรุ่งนี้ฉันจะขายสิ่งที่ทำเงินให้กับหล่อน She says she has nothing when we're having a clear out, or at least I am. Carmen, she says she has nothing when there's all this stuff right under her nose. Helena stepped delicately past the items on the floor and reached down to pick up one from the ตอน pile. ที่พนักงานอยู่ใต้จมูกของหล่อนนะไม่ Look at this. มาทำสิ่งที่ถนัดกันดีกว่าช่างเน้นซ่อม That light bulb is completely smashed. Okay, I'll need to redirect the light to the lens at the top for the projector to work. ระวังอุปกรณ์นะไม่ได้สิ Oh, typical. Carmen's even managed to get a slide stuck in here.
นี่แล้วมันจะใส่ตรงไหนวะStill a few parts missing. เดี๋ยวนะแล้วทำไงจะให้กล้องมันหันไปข้างบนวะหรือว่าหันผิดทางวะใช่ละI was so excited when I moved to the city. Carmen, she จะ looks หัน so ขึ้นบนยังไง sad. วะหันทางนั้นนะแต่ว่ามันออกทางล่างได้เหมือนกัน Here's the clicker you'll need to attach. God knows how Carmen broke that as well. There's still a part I need to attach. Where does it go? Giờ đượcไม่ได้จะถอดเลยใส่ก่อนเลยเดี๋ยวเผื่อโดนอีกShould make sure I screw everything back together. When we were younger, Carmen was always following me around. ตอนที่เรายังเด็กคาร์แมนนั้นตามฉันไปทุกที่เลย I suppose she looked up to me. A cool older sister. ฉันชอบมองที่มองน้องชัวดู She used to ask me when I was coming home, but I was เอาสุด always ท้ายแล้วสุดท้ายมัน busy. เป็นข้อความไม่นี่เฉย Helena was transfixed, staring at the two young sisters the projector had brought glaringly into focus. ตอนเด็กกันรักกันดีนะก็พี่ที่พยายามปกป้องน้องปะ
I never meant to let her down. But you haven't, have you? You came all this way just to help with the cafe. Plus the money. ทำมาที่นี่เพื่อช่วยร้านกาแฟ That's the problem. นั่นแหละปัญหา There is no มันไม่มี money. เงิน I lost my job a few months ago. My savings are ฉัน almost ถูก gone. นะ I ฉันเสียงาน have nothing. ของฉันเมื่อครึ่งเดือนก่อน จะไม่เหลืออะไรแล้ว Carmen thinks I'll throw my checkbook at her bad decisions and make them ทำไม okay. คิดว่าฉัน But I can't. Not this time. ทำไมคิดว่าฉัน4 H คำว่าเช็ดบุ๊กนี่แปลว่าอะไรทำไมคิดว่าฉันเฟี้ยงเหรอเฟี้ยงหนังสือที่ตรวจสอบไปที่หล่อนเราทำเหมือนว่าพวกเขาโอเคแต่ฉันไม่สามารถทำได้ไม่ใช่ตอนสลับเวลานี้ You know, the funny thing is, I came here wanting to tell her the truth. But she's so infuriating. เธอรู้ไหม How can I ask her for help when all she ส cares นุก about คือ is การที่ฉันมา herself? ที่นี่ต้องการที่จะบอกหล่อนความจริงกับหล่อนแต่หล่อนก็โกรธแล้วฉันจะบอกหล่อนจะช่วยหล่อนได้ยังไงหล่อนแคร์กับเมื่อหล่อนแคร์แต่ตัวเอง Helena fell silent, แล้วหน้าเริ่ม shrinking เงียบล under ง the gaze of her younger self, ตกอยู่ในภ projected วังค์ onto the wall. We drifted so far apart when I ของ moved away. ตอนที่หล่อนยังเด็ก It felt ป like ก the ป้อง only thing keeping us จาก together was my bank โปรเจคเตอร์ balance. ที่อยู่บนกำแพงI know I have to tell her the truth. It ฉันรู้ว่าฉัน isn't ต้องบอกความจริง fair. กับหล่อน But I alreadyไม่แฟร์ lost เลย everything else. ฉันสูญแล้วฉันก็สูญเสีย What ทุ if ก I อย่าง lose her too? แล้วถ้าฉันสูญเสียหล่อนเหมือนกันล่ะน้องปะปั๊มสรุปมันไม่ใช่ช่างซ่อมเครื่องอย่างเดียวแม่งซ่อมคนด้วยแม่งปรับความเข้าใจคนนี่ The day of the festival finally วันเท came, ศกาล and ใน after สุด all ใน my ที่สุด hard เทศ work, กาลก็มาถึง I was ready to put down และ my จาก tools ฉั and นทำงาน pick อย่างหนั up ก a fork. ฉันก็ The พร้อมที่ smell as I entered ฉัน the ก็พร้อม main ที่จะวางเครื่ square องมือข was องฉัน incredible. Each stall was selling food even more delicious than the last. แล้วฉันก็ไปที่ถนนหลักมันมีร้านขายอาหารนะร้านขายอาหารแล้วที่นั่นมีร้านอร่อยเยอะ The competition would start any minute. Most stall holders were waiting anxiously for the all of them, that was, except Carmen, who was still frantically The competition would start any minute. Most stall holders were waiting anxiously for the mayor to pay them a visit. The competition The compete การแข่งขันเริ่มขึ้นทุกนาทีกลางรอนนายกนายกมาเยี่ยมพวกเขาเพื่อจ่ายเงินพวก All เขา of them, that was, except Carmen, who was still frantically chopping vegetables and stirring pots. Maria! Thank God you're here. Can I ask you the world's biggest favour? ผมเรียกขอบคุณนะที่เธอมาที่นี่ฉันพอจะพูดอะไรกับเธอเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่กับเธอได้ไหมก็ทั้งหมดการแมนก็ทั้งหมดนั้นมองสนุก Helena was supposed to help me run the stall today, but she never turned up. Probably too ashamed to show her face. เฮ I น่าบอก can't ว่าจะมาช่วย believe ฉัน she ในวัน lied นี้ to นะ me. แต่หล่อนก็ไม่ได้มาเลยหล่อนอายที่ต้องเผชิญหน้ากับหล่อนฉ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหล่อนโกหกฉัน Carmen was stirring so furiously, she was in danger of tipping the pot over altogether. The mayor will be here any minute for the judging, but I'm almost out of my special. เดี๋ยวไม่เยอะนั้นจะมาที่นี่ในไม่กี่นาทีแต่ฉันยังไม่สามารถทำอาหารพิเศษได้ปะ She wasn't really going to ask me, was she? Not on my day off. เราคงไม่ได้ต้องการฉันลงมาเพื่อต้องการพูดกับฉันจริงๆใช่ไหมไม่ใช่ในวันนี้วันหยุด I have a stove ready to build and everything. Can you set it up and make me a spare batch? พอที่โอ้โหขนาดวันหยุดยังต้องมาซ่อมอีกเหรองั้นไม่ใช่ละเตาแก๊สใช่ไหม1ใส่สต๊อก2ใส่แครอทครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่ตรงนี้ก่อนก็ใส่อันนี้หลังสุดนี่คือส่วนไหนวะนะจุดไฟเผาเลยไหมใส่ลงในสต๊อก Oh, her recipe is a bit smudged. Never mind, I'm sure whatever I put in will be fine. 1/4ของครึ่งของแครอทเหรอคือทำอาหารใช่ไหมทำไมรู้สึกเหมือนไม่ได้ทำอาหารเลยวะหาย เอ้าเมื่อกี้ก็ใส่ไม่ได้อะไรวะเนี่ยอยู่ดีก็ใส่ได้เฉยIt all fits. Now to light the gas. Ừ. จุดยังไงวะเก็ตปล่อยนานขนาดนี้แม่งระเบิดแล้วแหละ
โอ้โหต้องเอาเมาส์ลากด้วย I think that pot is really boiling now. Smells great if I say so myself. ต้องถูกันจริงเหรอ Here are ปก the ติเราอะไร ingredients that เรา Carmen's given ปืด me. อย่างเดียว What to add first? เฮ้ยทุกไปมาพินนี่แปลว่าอะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นน้ำซุปPING File stock บาร์คอย1 อันแฮนด์ฟูดจากโทมาโต้Looks good. I'll scoop a spoonful when I'm ready to serve. เดี๋ยวยังไม่เสร็จสต๊อกใช่ไหมแล้วก็แครอทครึ่งหนึ่งใส่แครอทแล้วก็เราในสูตร1/4จะรู้ได้ไงว่า1/4คือประมาณไหนเนี่ย1 บาร์โค1 บาร์โค1 ฟอร์เรสทำเสร็จแล้วจริงดิ My part done, Carmen took over and added the finishing touches. It was just in time, and That was so tasty. ดูน่าอร่ Can อย I นะ have some more, please? ฉันพอจะชิมได้ไหม my part done, Chocolate. Carmen took over and added the finishing touches. It was just in time, and a moment later, Joseph arrived with Izzy in tow. Carmen, That was so... Well, you've certainly earned yourself a loyal customer in my daughter. We have a few more meals to taste, but so far you are one of the best. Good luck. เราพอเวลามีเวลาอาหารสักช่วงที่จะชิมอาหารนั่นเป็นหนึ่งในสิ่งที่เยี่ยมขอให้โชคดี Joseph and Izzy looked so happy together. โจเซฟและ Maybe ซี่ the มีความ festival สุ was ข doing them some ทั้ง good คู่มีค after วามสุ all. ขกับงานเทศกาลให้พวกเขารู้สึกเหมือนรู้สึกดีขึ้นปะ Carmen, on the Somewhere. other hand, seemed annoyed. But why, when it had all gone so well? I wish Helena was here to see this. She's so convinced I'll never succeed at anything. ฉันอยากเห็นอะไรน่าอยู่ที่นี่ She wants what's best for you. She's just not very tactful about it. Yes, I know. Even when I was a kid, she pushed me when no one else did. เราต้องการทำดีกับเธอสำหรับจากเธอมันแค่ไม่ค่อยมีไหวพริบเกี่ยวกับมันเราคงต้องการช่วงเวลาดีๆป่ะใช่ฉันรู้ตอนฉันยังเด็กหลอนผลักฉัน I just wish she hadn't lied to me. But then I've ฉัน asked แค่ so ว่า much หลอน of ไม่ได้ her โกหก over ฉัน the นะ years. แต่ว่าฉันบอก I หลอ never น stopped ว่า to think how much she actually had to give. ฉันบอกหลอนเป็นเวลาหลายปีแล้วฉันไม่เคยอยู่ที่จะคิดมากกับสิ่งที่หลอนให้อีก3จะจบแล้ว
The festival finished. งาน I only ที่ had สุดแล้ว one แล้ว day ฉันก็ left มีเวลา before 1 I วัน had ก่อ to นที่ catch จะ my train and leave Bellariva behind. ไปที่รถไฟของฉันแล้วฉันก็จะออกจากแล้วฉันก็จะทิ้งบาลาเวียบาลาเวลาบาลาเวลาบาลาเวลาว่าไว้เบื้องหลัง I couldn't go without saying goodbye to Carmen. ฉันคงไปไม่ได้ถ้า So ไม่ได้ that พูด evening, พูด I ไป made my way to the ไม่ได้พูด cafe. คำว่าลาก่อนกับคาแมน It was ดังนั้นฉันก็เลย unrecognizable. ดังนั้น She'd ตอน done เย็น it. ฉันก็เลย Best ไปที่ร้านกา food แฟ in Bellariva. Half the town was outside waiting to see what the fuss was about. อ๋อเราทำมันได้อาหารในบาลาเวลาคนครึ่งมาข้างนอกนะกำลังรอที่จะเห็น Maria, my favorite sous chef. Come on through. เจ้าคนของ It was ฉัน Carmen, acting every Mali chung la. inch the successful cafe owner เจ้าคน she สำคัญของ deserved ฉัน to be. มันคือคาแมนที่แสดงท่าทางกับคาเฟ่ร้านกาแฟที่ประสบความสำเร็จร้านคาเฟ่ที่ประสบความสำเร็จ Even Helena was there, serving the coffees. เฮเล This was น่าอยู่ the ตรงนั้น last คอยเสิร์ฟ place I กาแฟ expected to see her after นี่คือสถาน yesterday's ที่สุดท้าย drama. ที่ฉันจะได้เห็นหล่อนเมื่อวานนี้หลังจากที่เริ่มดราม่าเมื่อวาน Carmen led me through to a balcony upstairs, where she brought out an old record player. I found out where Helena was on the day of the festival. ฉันเจอเฮเลน่าตอนวันงานเทศกาล She was selling her camera to clear the cafe's debts. โอ้ลองขายก But ล้อง then ขอ she งหล่อน didn't have ไป much left for herself. เพื่อ So ใช้หนี้ I've asked เพื่อ her ล้าง to หนี้ come ของ stay with ร้าน me for a while. กาแฟ We have a lot of catching up to do. นั่นเลยทำให้หล่อนไม่ค่อยมีสำหรับตัวตอนเองมากไม่ค่อยมี โอ้โหน่าจะเป็นมันเป็นกล้องสุดที่รักอะแล้วหล่อนขายไปเพื่อน้องสาวอะโอ้เหมือนนั่นอะที่ว่าพ่อเขายอมขายการ์ดปะยอมขายการ์ดใบสำคัญอะให้ลูกเพื่อให้ลูกได้เรียนต่ออันนั้นผมก็ซึ้งอยู่นะดังนั้นฉันบอกหล่อนมาแล้วก็อยู่กับฉันงั้นฉันก็เลยบอกหล่อนให้หล่อนมาอยู่กับฉันสักพักเพราะเราจะได้มีเวลาทำด้วยสิ่งที่ทำด้วยกันอีกเยอะ I wanted to give her this to ฉัน cheer ต้อง her การ up. ที่จะ We listened to it all the time when we were ให้กำลัง kids. ใจกับหล่อนนะพวกเราฟังมีเวลาพวกเรามีเวลาคุยกันเมื่อตอนเรายังเด็ก Do you think it? โอเคต้องเรื่องเพลงสินะ Okay, let's see what happens when มา we turn โอ this เค on. มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเราจะพอเปลี่ยนมันได้ไหม Here's the problem. This Oh, wiring hindi isn't pa, ha? connected properly.เอ๊ะอันนี้มันส่วนไหนวะเนี่ยลำโพงเหรอ If I turn the volume up, I should be able to hear it now. That's the speed dial connected. Now we should be able to change it.
นี่เสียงอะไรวะเนี่ยอ๋อI think that should do it. This record should play beautifully. เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอต้องเปิดเล่นด้วย Spinning the wrong way. How can I get it to play in the right direction? It must be to do with the motor. Let's see if one of these spares can turn things around. โอเคต้องเปลี่ยนพอร์ตลืม This motor doesn't seem to work. Maybe I'll have better luck with a different one.ต่อ The speaker isn't connected properly. I should check the What wiring. will remain of these days? เดี๋ยวใจเย็น The speaker isn't connected properly. I should check the What wiring. will remain of these days? The speaker isn't connected properly. I should check the wiring. The speaker isn't connected properly. I should check the What wiring. will remain of the smiles? The speaker isn't connected properly. I should check the wiring. อ๋อใส่ Well, it's playing in the right direction. I should check it's turning at the What will correct speed. remain of ลืม these ใส่ใช่เลย days? The sweetest words ถ้าเป็นของจริงมันคือแบบต้องถอด The แบบชุด record อะ player's crackling tune must have caught โอ้โห Helena's แล้ว ear. จะใส่หรือ She ผ้าไป appeared a few ลืมใส่ moments อย่างเงี้ย later. นั่น Is that คือแบบ my record player? นั่ง I มึง can't ทรมาน believe you've kept it all these years, Carmen. my heart that day. อ๋อ Leaning over the music, they looked just like the young sisters the slide projector had preserved all these years, inseparable once again. Carmen told me about your camera. That was a really generous thing to do. I loved that camera, but I love my sister ฉันล็อก more. กล้องนั้น Now แต่ว่า it's ฉัน her ก็รัก time น้อง to สาวข be องฉัน the มากกว่า person she wants to be. ตอนนี้มาถึงวงมันคือช่วงเวลาที่ต้องการหล่อน I'm going to stay here with her for a while. Make up for lost time. ฉันจะอยู่ที่นี่กับน้องหล่อนสักพักหนึ่งสักช่วงเวลา
Carmen and Helena's relationship wasn't suddenly going to be perfect, but they were both prepared to try. And to think, it had all started because of a call Carmen made about some seasoning tips. สมบูรณ์แบบแต่พวกเขาก็พยายามกันอยู่ประมาณนั้น I guess in the end, maybe it wasn't so hard to just pick up the phone and dial. I hadn't spoken to my own parents in a year. มัน I ก็ไม่ wanted ยาก to แค่ hear their หยิบโทร voices ศัพท์ more than anything. ฉันยังไม่มีได้คุยกับพ่อแม่ของฉันในหลายปีฉันต้องการที่จะได้ยินเสียงของพวกเขามากกว่านี้ The silence. เรื่องจบก็คือน่าจะไปคุยกับกลับไปคุยกับพ่อแม่ไม่งั้นก็โทรศัพท์ไปหา My final morning in นี่ Bellariva, คือสุดท้ายใน I เบลเวล่า received one last call out to ฉัน Joseph ถูก and โจเซฟ Izzy's เลือกออกไป house. I knew I had to pack, but I ที่บ้าน figured I ของ could squeeze in one Leslie final job before I had to leave. ฉันรู้ว่าฉันต้องแพ็คของแต่ว่าฉันต้องแพ็คแต่ว่าฉันนั้นก็เก็บปล่อยมันไว้แล้วก็ในที่สุดกับหนึ่งงานสุดท้ายของฉันก่อนที่ฉันจะออกไปงาน When สุด I ท้ายละ arrived, I found Joseph tidying ตอนที่ up ฉันไป his ถึงฉันเจอ wilderness โจ of เซ a ฟ garden. The playhouse was already cleared. อยู่ในสวน Inside, I could see Izzy เป็น happily บ้าน testing out her screw driving skills on the อยู่ back of her บ้าน cassette ของ deck. เล่นแล้วก็สะอาดข้างในนั้นฉันเห็นเลซี่มีความสุขที่จะทดสอบความสามารถที่จะกลับไปแหมมุกปวดมั่วเลยเมื่อกี้ฉันควรจะเห็นเลซี่การทดสอบสกิลไดอิงสกิลไดอิงผมไม่ได้แปลว่ามันคือความสามารถอะไร You've made quite the impression. Izzy, tells me she's going to be a repairwoman like อิ Maria. ซาเบลนั้นบอกผมว่าหล่อน I'm sure she could be anything she wanted if she put her mind to it. หล่อนกำลังซ่อมผู้หญิงเหมือนบ้านเรียนผมไม่ได้แปลผิดใช่ไหมผมได้แปลตรงไปใช่ไหมไม่แน่ใจว่าหล่อนจะมีบางอย่างในสิ่งที่หล่อนต้องการถ้าหล่อนสนใจมันนะ She could. She's a brilliant child. Spending the day with her at the festival, I haven't had so much fun in ages. I wanted to give her something before she starts to forget. ผมต้องการให้เวลากับหล่อนก่อนที่ผมจะลืม Inside, the house was transformed, flooded with light and the sounds of the garden. It felt ข้างในบ้าน alive again. เปลี่ยน This would be my last เปลี่ยน repair in มีแสงกระแส Bellariva, เปลี่ยนเป็นเล็ก but น้อย it กระแส felt like it was the house แล้วก็ that had really been เสียงของส restored. วนที่ทำให้รู้สึกเหมือนมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนี่ควรจะเป็นการซ่อมครั้งสุดท้ายของฉันในเบลลาวิลล่าแต่มันรู้สึกเหมือนบ้าน It's a music นี่คือกล่องเพลง It used to play มัน beautifully, but now เล่น when อย่า I งไพ wind เราะ it up, nothing แต่ตอน happens. นี้มันมีแต่ลมอ่ะมีเสียงลมออกมาปะนี่มันอะไรเกิดขึ้น I'd love for Izzy to hear it sing again. Can you help? ผมรักเลซี่ผมชอบที่เลซี่แปลว่าเขาบอกประมาณว่าชอบที่ว่าลูกสาวอยากให้ลูกสาวได้ยินมันอีกครั้งอะเลซี่ที่รักของเขาอะให้ได้ยินมันอีกครั้งโอเคมาซ่อมกันมีน็อตตรงไหนอ๋อทำไมมันต้องคือพี่แกโอ้ยทีแบบเขาควรหันเข้าหาเราเว้ยไม่ใช่ว่าหันแบบนี้เนี่ยอันนี้ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว Maria, could you add this family picture of us? รูปหมุนมานี่แล้วก็ใส่จะใส่อะยังใส่ไม่ใส่เว้ย
ถอดออกมาก่อนมั้งเนี่ยใช่แล้วมันต้องใส่ไปก่อนดิอ๋อทากาวทากาวอู้ทาหลังเราเนี่ยท้ายหนาให้เครื่องเล่นมันพังอีกรอบหนึ่งมันใช้โคตรเปลืองอะบอกเลยถ้าเจออย่างนี้มันคือแบบขาดสุดแน่นอนอะกาวหนาขนาดเนี้ยมันหนาจัดเลย อ๋อก็หาวิธีถอดอยู่ตั้งนาน This mechanism is completely broken. I'll need to take it all apart before I can fix it. เครื่องนี้พังอย่างสมบูรณ์ฉันต้องซ่อมโอ้โหต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนคือเจ๊แกไม่มีของทุกอย่างที่ซ่อมต้องซ่อมเลยเป็นช่างที่แบบเตรียมพร้อมมากทั้งที่ไม่รู้ว่าต้องเอาไปซ่อมอะไรนะโอ้สภาพอันนี้มันส่วนไหนวะเนี่ยไม่ใช่ละเอ๊ะมันควรขันได้ตรงนี้ดิใช่ไหมควรขันได้ตรงนี้โอเคต้องใส่สกรูเพิ่มมั้งเนี่ยอ๋อนี่ไงเสร็จละใส่เข้าไปสิโอ้ยรำคาญในหมุนกล้องจริงได้ละว้ายมันต้องใส่ตรงไหนสักที่นึง Perfect. The mechanism is good as new. จะหันหนีทำไมเราเอ๊ะแล้วนี่คืออะไรของเล่นของซ่อนโอเคทำเป็นช่องรับซ่อนของให้ลูกไม่ได้ดิต้องนี้ก่อนมาทางนี้โอเคนี่มีนกด้วยฮะ
ยังผิดพลาดเหรอเหมือนนกมีปัญหาตรงนกปะมีความรู้สึกว่าต้องรื้ออีกรอบแม่งความรู้สึกของจริงเอ้ยยังคิดอยู่เลยว่ามันต้องรื้ออีกรอบปะวะรื้อจริงด้วยอ๋อเอ๊ะแล้วน้องมันออกจากตรงไหนอะอ๋อตรงอยู่นี่วันนี้อ๋อนี่นกกำลังบินหาแม่เอ้ยลูกกำลังบินหานกแม่กำลังบินหาลูกThere's still a part I need to attach. Where does it go? โอ้ยสับสนหมดแล้วเรียบร้อยเอา I think that's everything back together again. I should play it to make sure. โอเคเล่นอีกรอบให้แน่ใจ My wife used to sing this song to Izzy each night before bed, but I always worked too late to join them. แม่เขาใช้กับลูกกับเลสซี่มาก่อนพ่อร้องเพลงด้วยว่ะ And hold you so tight. I've missed so much already. I want to be the คิดถึ father ง my มาก wife ๆ wanted ต้อง me การ to ที่ be. จะพ่อของภรรยาผมต้องการที่จะเป็นพ่อของภรรยาผมว่ะ I've ended up so much like my own father, working all the time. Izzy needs me more than that, ของเหมือนพ่อตัวเอง especially now it's มัน just ยั the งพ่อ two ของ of ผม us. ใช้เวลาทำงานทั้งหมดและที่ต้องการผมมากกว่านั้นนั่นคือมันก็คือพวกเรามีพวกเราแค่2 คนอะ My ลูกสาว daughter ของ comes ผม first. Well, คนมา children อันดับ get แรก bored of her stuffy old dad anyway. จนฟอร์ลอนจะเติบโตโอเคครับ I'll never ever get bored of you, Dad. Izzy came running into the room Tôi mới where cười một pho Joseph rồi. scooped her up and onto his shoulders. เลสซี่มาวิ่งมาหาที่ห้องน่าจะดีจัง She gazed at the music box, her eyes shining. I'd never seen her look so happy. Thank you, Maria, for ฉันไม่เคยเห็น everything. สายตา The ที่เรามี things ความ you สุข fixed มา for ก่อน me. I'm so glad to have them back. ฉันคงก่อนดีใจกับเสียงเพลงปะกล่องเพลง แล้วก็ฉันคงไม่มีทางได้เห็นเรามีความสุขขอบคุณนะมาเรียสำหรับทุกอย่าง เธอซ่อมฉันเธอซ่อมเพื่อฉันดีใจที่ได้มีเวลากลับมากับพวกเขาฉันดีใจที่พวกเขากลับมา Joseph was a good โจ father, เซฟ and I could tell he was determined to be an even better one. When it came down to it, that was all โจ any เซฟ of เป็น us พ่อที่ดี wanted. แล้วฉันก็บอกเขาว่า Second chance to make something เขาเป็น right. คนเขาเป็นสิ่งที่ดี
คนหนึ่งนะดีเทอร์ไมผมไม่แน่ใจเขาว่าดีเทอร์ไมดีขอแป๊บนะครับดีเทอร์ MINED แล้วฉันก็บอกเขาอย่างมุ่งมั่นว่าเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนที่ดีอันสุดท้ายน่าจะจบแล้ววะ My time in Bellariva was almost over, แล้ว but ช่วงเวลาของฉัน before I ใน left, เวลล่า I knew there was something of my own I needed to fix. ฉันรู้ว่ามีบางสิ่งที่ฉันต้องแก้ไขMy time in ช่วง Bellariva เวลาข was องฉันใน almost at an เวลา end. Another Bella chapter Villa. finished in a story whose Bella ending I hadn't Villa. felt ready to write. จบลงแล้วช่วงแล้วเรื่องราวจบลงแล้วนี่คือสตอรี่เรื่องราวที่จบลงนะผมจะแปลให้มันซ้ำๆทำไมวะเนี่ยฉันมีความรู้สึกที่ความที่จะเขียนนะ The people I'd met, ผู้คน the ที่ฉันเจอ items I'd restored, ของที่ฉัน they ซ่อ taught ม me so much about what was really important. พวกเขาสอนฉันมากกว่าว่าพวกเขาสอนฉันว่าอะไรคือสิ่งสำคัญจริง Pulling out my suitcase from beneath the bed, I remembered the day I stole it from my parents' shop. The day I ๆที่ left. ฉัน Afterwards, I was too มาจากครอบ ashamed ครัว to call พ่อแม่ them, ของร้านพ่อแม่ของ to ฉัน apologize. It was a ในวัน guilt ที่ฉันอ I'd อก been มา carrying around every day since. As I packed, ฉันแพ็คของ I knew that it was up to me to find a way to lighten the load. เก็บของ Helena gave me these designer shirts. Not sure I'll pull them off as well as she does. My train ticket. I can't believe it's time to leave Bellariva behind. รู้สึกของมันเย My อะขึ้นวะ parents would love Bellariva. เฮ้ย Maybe ของชิ้น my หายปะ suitcase was ของ full, ชิ้นก็ but it was เริ่ม my ได้มา heart แทน that felt heavy as I made my way to the กล่อง station. ฉันเต็ม I was sorry to be leaving แต่ Bellariva ตัวทาง behind, ฉันก็ but I hoped that เต็มอย่างหนัก in my own small เต็ม way I'd made a difference. แล้วฉันก็เดินทางไปที่สถานีฉันเสียใจที่จะต้องออกจากเวลาว่าไว้เบื้องหลังแต่ฉันหวังว่านั่นแหละแต่ฉันก็หวังว่านั่นคือ เรื่องราวเล็กๆของฉันที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความแตกต่างสมอกินของฉั Helena นว่า and Carmen's reunion was possible because my แต่ฉันก็หวัง suitcase ว่า was นั่นแหละ full, คื but อ it was my heart that felt heavy เส้น as ทาง I made my way เส้ to น the ทาง station. เส้นทาง I was เล็กๆข sorry องฉัน to ที่ be ทำให้ฉัน leaving รู้สึก Bellariva ทำให้ฉัน behind, แตกต่าง but I hoped Helena Helena and and Carmen's Rockman reunion was possible because they'd learned to ฉันไม่ได้ overcome ว่า their เพราะพวกเขาเรียน differences. รู้ถึงสิ่งไม่ชอบคำเลยคำเนี้ยไม่ค่อยมั่นใจประโยคนั้น Joseph had realized he shouldn't let his grief or his work get in the way of his relationship with Izzy. พ่อก็มีความสัมพันธ์กับลูกเยอะขึ้น They'd each learned to see things from someone else's perspective. Maybe it was time I saw เขาเรียน things รู้ through บาง my สิ่งจาก parents' คนหนึ่ง eyes. มันคือช่วงเวลาที่ฉันได้เห็นคิดถึงผู้ปกครองของฉัน I knew it would be easier to jump on the next train, ฉันรู้ว่า put even more distance ก่อนที่ฉัน between จะขึ้นรถ us. ไฟ But I finally felt ready to talk to them. I just didn't know if they would feel the มันมี same. ระยะทางสำหรับพวกเรา แต่สุดท้ายฉันก็รู้สึกว่าพร้อมที่จะคุยกับพวกเขา ฉันแค่ไม่รู้ว่าพวกเขาจะรู้สึกเหมือนกันไหม Did I even remember their number? ฉันยัง I จำเบอ wasn't ร์ได้อยู่ไหม sure นะ until I reached for the phone and it all came ฉันไม่แน่ใจ flooding จน back. ฉันหยิบโทรศัพท์ออกมา แล้วก็โทรกลับไป
Mom? พ่อแม่ Dad? Maria? Is มา that เรี you? ยนั่นลูกเหรอเฮ้ยจบดีมีภาคต่อไหมอ่ะเริ่มอ่ะคุ้มนะต่อให้ซื้อราคาเต็มผมว่าผมคุ้มผมอยากรีเซลแล้วขายซื้อราคาเต็มเลยมีซองไอ้ล็อกกี้ฮะซองร้านกาแฟเหรอ ถึงมาเรีย Dear ทางนั้น Maria, อยู่ที่นี่ come in here. ขอโทษด้วย Sorry I นะที่ haven't ฉันไม่ได้ written. เขีย The น cafe's been absolutely ร้านกาแฟ manic since you left. กินถึงร้านกาแฟเลย โชคดี Luckily, ที่ I ฉัน have มี Helena เฮ here เล to นา help. อยู่ที่นี่ You เพื่อ wouldn't ช่วยเหลือ recognize her. She's like a new woman. หล่อนเหมือนผู้หญิงคนใหม่เลย She's always running round, taking ordersไป and รอบๆ making drinks. เพื่อรับ I เพื่อ even รับ heard her compliment a เมนู customer on แล้ว my ก็ outfit. Personally, I draw the line at fluorescent green แล้ว bowling ฉันได้ลู shirts, กค้า but คอม each เพ to น their เหรอ own. It certainly made the customer smile. แล้วฉันได้เลยคอมเพลเมนต์นี่จะหมายถึงพูดกับลูกค้าปะ She misses the city though. Bellariva's many things, but it's definitely Bella not as Villa, chic as she'd thing. like. She said there was a coffee shop near her old apartment where they made coffee with a ตอน shape พูดถึ drawn ง on ร้าน top. ตอนพูดว่าตรงนั้นมีร้านกาแฟเก่าๆร้านกาแฟใกล้ๆกับอพาร์ตเมนต์เก่าพวกเขาทำกาแฟได้เจ๋ง It got me thinking, I'm an award-winning chef. I can figure out how to put a leaf on a cappuccino. A bit of ทำให้ฉันคิดว่าฉัน cosmopolitan ควรมี coffee might be just what ชนะพ่อ Helena ครัวปะ needs. Of course, ordering a new coffee machine was the easy แน่นอน part. เมนู I wish you could have seen the mess I got into trying to put the thing together. เครื่องกาแฟใหม่อ่ะมันมีที่ส่วนที่ง่ายฉันคงไม่ได้ถ้าคงไม่รู้ว่าถ้าฉันพยายามซ่อมมันด้วยกันเหรอเราก็ต้องมาซ่อมกาแฟกัน I saw Maria use her screwdriver a million times. Taking this apart will be ฉันเห็น easy. มาเรียใช้สกรูเดี๋ยวเรายังไม่เคยซ่อมกาแฟเลย These pipes look pretty simple. ไม่ได้ง่ายนะ How can there be so much steam? Ugh, I'm getting soaked. Oh, I wish Maria was here. She'd know how to put these pipes together. That steam doesn't look good. There must be something wrong with the pipes.ไม่ใช่ละอันนี้ออกมา แล้วก็เอานี้ใส่ออกมาแล้วใส่นี่แทนนี่ Finally, no more steam. เอ้าอยู่ดีก็ใส่ได้เฉยเฮ้ยไม่ใช่ละใส่เข้าไปสิถอดออกมาทำไมล่ะ
ทอดอันนี้เราจะรู้ได้ไงไหนขึ้นไหนอ๋อโอเคต้องมีอยู่แล้ว It doesn't seem to work unless the circuit เดี๋ยว lights จะ are เย็น all พี่ green. ผมกำลังดูอยู่พี่มันจะรู้ได้ไงว่าไหนเป็นนี่ว่าละควรอันนี้ก่อนเว้ยงั้นอันนี้เป็นเลข2อันนี้สายฟ้าเป็นเลข1ก็อันนี้เป็นเลข3ไม่ใช่ละเดี๋ยวนะกาแฟเลข3ใช่ดิ อ๋อด้านหลัง I think that's everything. Better test the buttons just to make sure. เรียบร้อย All done. Piece of cake. Time to make my first coffee, I think. แหมมีทำกาแฟด้วยโอเคเข้าไปแล้วก็ใส่กาแฟแล้วก็กดนี่เห็นถึง30 วิเลยอ่ะต้อง30 วิดิ Now to make it look magical. A perfect coffee. All it needs is a saucer and a couple of Helena's favourite biscuits. เอาจริงนะมันเป็นรูปอะไรของเราวะเนี่ยกาแฟไม่หกเลยผมสารภาพเลยนะผมก็ทำกาแฟอะผมไม่เคยทำออกเป็นรูปร่างเลย ผมถึงไม่มีกาแฟกินที่ร้านกาแฟแบบกลับบ้าน But knowing Helena's refined tastes, I hope she'd think it was always the connoisseur. When she finally spotted it, though, she was กาแฟร้อนคือกาแฟที่ผมทำได้อ่อนที่สุดเพราะผมทำเป็นรูปร่างไม่ได้
I'll admit, she spent several minutes trying to figure out exactly what it was I'd drawn. She decided if she was impressed enough to ask for another one. I'll admit, she spent several minutes trying to figure. She was impressed enough to ask for another. It made me realize how much I have to thank you for, so I wanted to say that. ถ้ามีภาษาไทยมานี่แป๊กเลยนะ โอเคจบไปกับเกมโอ้ทิ้งขึ้นพอดีด้วยโอเคครับก็เกมสนุกอยู่พรุ่งนี้มีเพียวเวอร์ใช่ไหมก็เกมนี้ขั้นได้เวลาพอดีเดี๋ยวนะผมขอดูเวลาเพียวเวอร์หน่อย15 ชั่วโมงพรุ่งนี้ตอนบ่าย2:45มันจะมีคลิปใหม่15ใช่ไหมเดี๋ยวนะพรุ่งนี้เช้าก็6 ชั่วโมงจะเหลือ11เหลือ9ต้องดูว่าเซตคือมันจะลดเหลือ14ไหมแต่ถ้ามันลดเหลือ14ก็คือ43 12 11 19 8เหลืออีก8 ชั่วโมง6ใช่ไหมผมตีไป6 ชั่วโมง7 โมง 8 โมง 9 โมง 10 โมง 11 โมง 12 โมง 13น่าจะเปิดก็คือบ่ายๆพรุ่งนี้บ่ายๆน่าจะได้เวลาเปิดแล้วใช่เนาะไม่มีนี่พรุ่งนี้ก็น่าจะตอนบ่ายๆ15 ชั่วโมงก็น่าจะตอนบ่ายก็คงดูราคาก่อนถ้าราคามันแพงอาจจะไปจัดในเกมพาร์ทแทนแต่ถ้ามันเพราะราคามันบอกแล้วแหละ29.99จะเป็นราคานอกไงแต่มันมีราคาแต่ว่าเพิ่มเป็นบ้านเรามันจะอีกราคาหนึ่งคือเขาจะปรับตามราคาแต่ละประเทศเพราะงั้นก็น่าจะใช้เวลาสักพักในการตัดสินใจว่าจะเล่นไหนแต่ละผมนะแต่เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเพราะว่ามีช่องหนึ่งที่ผมดูพี่อาร์ตอยู่ของ online station อะที่ว่าเขาจะเล่นไหนแต่พี่ชายผมอะเขาจะเล่นในเกมพาร์ทมันขึ้นแล้วแหละว่าพรุ่งนี้มีเนี่ยพรุ่งนี้ออกแต่เป็นแบบพีนี่นะพีรีวิวนะเนี่ยขึ้นเนี่ยพีรีวิวแต่สเปคแรงอยู่นะครับบอกไปก่อนสเปค1050เลยนะแล้วแรม16 กิกแรงอยู่นะโอเคครับก็จะชอบกดไลค์กดติดตามกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันวันนี้ผมขอตัวไปนอนกันละเดี๋ยวตื่นสายพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับหลับฝันดีนะครับทุกคนบ๊ายบาย 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet. 'Cause I don't give a fuck what you say.
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.